กเขาใหญ่ทั้งนกเขาชวาทั้งนกเขาไฟโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ารวมกลุ่มกันมากินอาหารกันได้ด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยเต็มไปหมดเลยนกเต็มเยอะๆจริงๆเลยมีความสุขในการกิน มีความสุขในการกินเลยนกทั้งหลายดูสิโอ้โหสามัคคีกันไม่กัดกันเท่าไหร่เลย แบ่งกันกิน แบ่งกันกินโอ้โหเยอะจริงๆเยอะจริงๆ